ราชสกเปยฉีที่ 42เล็งเทวะนอกโลกตกมาสู่โลกกษัตริย์เปยฉีได้นำมันมาหล่อเป็นเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์และหลอมเป็นยาวิเศษนับแต่นั้นมาแคว้นเปยฉีรุ่งเรืองปัจจุบันเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์หายสาบสูญเปยฉีเริ่มลุกลามยึดครองแคว้นข้างเคียงเพื่อตามหาเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์การกระทำนี้กระทบถึงความอยู่รอดของหลิงอันบัดนี้รู้แล้วว่าเว่ยหยางผู้บัญชาการใหญ่แห่งเปยฉีกุมคัมภีร์ความลับซึ่งบันทึกที่อยู่ของเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ข้าอยากแย่งคัมภีร์ลับครั้งนี้เราสี่คนไปเปยฉีย่อมเต็มไปด้วยอันตราย หากชิงคัมภีร์กลับมาได้ ก็จะรักษาบ้านเมืองเราให้สงบอิงหาจุดที่ได้เปรียบพอยางลงจากรถค่อยรอโอกาสยิงสังหารซื้อเหอฉีแฝงตัวในฝูงชนล้อมขบวนรถไว้ทั้งหัวท้ายหากลอบข้ามไม่สำเร็จให้ก่อความวุ่นวายถ่วงเวลาองครักษ์ไว้ถึงตอนนั้นอิงเข้าคุมกันข้าไปชิงคัมภีร์กลับ ตรอกผิงคัง ท่านพ่อ ท่านดูนั่นสิคึกคักมากเลย รอถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว จะให้พ่อบ้านพาเจ้าไปเดินชมเมืองหลวงใหญ่ของเปิงฉี เจ้าค่ะ ฮะ คารวะใต้เท้ายางคารวะใต้เท้ายางใต้เท้ายาง ใต้เท้ายาย คารวะใต้เท้ายางคารวะ เท้ายายใต้เท้ายายขอรับ ใต้เท้ายาง ใต้เท้ายาย ไต่เท้าหยางไต่เท้าหยาง มีนักฆ่าไปแล้ว มีใครยิงมาไม่รู้อ่ะ แล้วหลบแล้ว จับคนฝั่งตรงข้ามไว้ หลบเร็วหลบเร็ว ไปเร็วไป ข้าไปก่อน ให้คนแก่ไปก่อนอ้ามีระเบิดด้วย มีคนซุ่มอยู่ ท่านพ่อ ท่านพ่อ รีบไป ตามไปเฮ้ยแยกกันตามหารีบตามไปเจ้าโจรบังอาจใครเป็นคนสั่งเจ้ามา ถึงกล้าบุกปล้นฆ่าขุนนางใหญ่ของราชสำนัก จับตัวมันเฮ้ย ปริศนานครมาก่อนศึกสถานฟ้าดิน 3 ปีต่อมาเป่ยฉี จวนแม่ทัพ
แม่ทัพเจียแม่ทัพเจียแม่ทัพเจียไว้ชีวิตด้วยขอท่านแม่ทัพลงจากม้าท่านแม่ทัพบัดนี้เกิดอุทกภัยทั้งทางบกและทางน้ำไม้กับดินหินไม่สามารถขนส่งไปได้ทันเวลาแนวป้องกันที่เนินเขาทางเหนือขอให้ท่านแม่ทัพยื้อเวลาออกไปสัก2-3 วันได้หรือไม่ ทางบกและทางน้ำและทางบกจะมีเขาไว้ทำอะไร ขอท่านแม่ทัพได้โปรดเมตตา5 วันแค่5 วันก็พอขอรับท่านแม่ทัพหาก5 วันแล้วยังขนส่งไม่แล้วเสร็จท่านแม่ทัพสามารถประหารข้า9 ชั่วโคตรได้เลย ไม่เสร็จตามกำหนดแรงงานทั้งหมดจะถูก ท่านแม่ทัพ ทั้งเป็น 5 วันก็พอขอรับท่านแม่ทัพ5 วัน เครือข่ายสายลับของแคว้นอื่นในเปยฉีสืบไปถึงไหนแล้ว กำลังสืบอย่างลับๆขอรับยังไม่กล้ารับประกันว่าจะจับพวกมันได้ในคราวเดียวข้าน้อยเห็นว่าอย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามจะดีกว่า ยามนี้ถึงแม้แคว้นฉีจะรุ่งเรืองแต่สายลับแคว้นอื่นก็ยังเป็นภัยแฝงอยู่ดีต้องระวังไว้หน่อยแล้วก็ หากถึงข่าวจำเป็นไม่ต้องรายงานข้าลงมือได้ทันที ขอรับ ยาลูกกลอนที่นักหลอมยาล้อมขึ้นมาใหม่ ได้ผลอย่างไร หาคนมาทดลองยาแล้วพรุ่งนี้ก็จะรู้ผลขอรับ ดีตำรับยาที่เฟิงล้อมในวังก่อนหน้านี้ตอนนี้อยู่ในมือเราหมดแล้ว แม้ว่าสรรพคุณจะสู้ยาอายุวัฒนะกับล้างไขกระดูกไม่ได้ แต่ในที่สุดก็ไม่ต้องถูกตาเท่าตายยากนั่นจุกจมูกอีกต่อไป รอให้เราได้ชิมทีละสูตรต้องได้ผลลัพธ์แน่ขอรับ เพียงแต่เรื่องที่พวกเราแอบล้อมยาลูกกลอน หากฝ่าบาททรงทราบเราจะอธิบายยังไง เขาเป็นเพียงหุ่นเชิดข้าจะล้อมยาต่อหน้าเขานี่แหละเขาจะทำอะไรข้าได้ ไต้เท้ากลับมาแล้วหรือ ข้าสั่งว่าห้ามใครเข้ามาในห้องหนังสือไม่ใช่หรือ พ่อบ้านรีบร้อนออกจากจูนข้าน้อยจึงช่วยพ่อบ้านนำดีกามาวางไว้ข้าน้อยเห็นว่าโต๊ะรกจึงเผลอจัดให้เจ้าค่ะขอท่านแม่ทัพโปรดอภัย อย่าให้มีครั้งต่อไปออกไป เจ้าค่ะ ช่วงนี้เจ้าจิงจอกเท่าที่ลิงอันเป็นอย่างไรบ้าง สายลับส่งข่าวมาทุกอย่างปกติดี แคว้นอื่นๆข้าไม่เห็นอยู่ในสายตา แต่มีเพียงลิงอันเท่านั้น ลิงอันก็เหมือนหมาป่าพอเผยเขี้ยวออกมาก็จะทำร้ายคน ก้ายเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ที่นี่ไม่เหมาะจะคุยกันไป นี่คือสิ่งที่ข้าเจอในตู้ลับของเจียไม่รู้ว่ามีนัยยะแอบแฝงไหมจะรีบไปที่โรงเต้มชิงหวินส่งมาให้ข้าไม่รู้จะหาเบาะแสของบันทึกเจอหรือไม่จำเอาไว้สุราในโรงเต้มชิงหวินบุกผ่านในแคว้นหลิงอันเจียผู้นี้เจ้าเล่ห์แล้วแค่ระแวงโดยสันดานข้าแฝงตัวอยู่ข้างกายเขามาหลายปียังหาเจอแค่ตู้ลับเดียวอย่างอื่นไม่มีช่องโหว่เลยหาของพวกนี้ไร้ประโยชน์จะต้องหาวิธีอื่นข้าโดนจับได้แล้วต้องกลับลิงอันก่อนจำไว้ต้องหาบันทึกให้เจอแยกย้ายกันไป เอาอะไรนะคนฆ่ากันเอาจะอยู่ทำไมมีคนฆ่ากันไม่ได้แล้วหนีแล้วเร็วเอาจะอยู่ก็อยู่โอ้ยอยู่หรอก
คารวะท่านลูกค้าถ้าจะทานอาหารหรือว่าค้างคืนเหล้าหากจะรับประทานเราก็มีสุราเก่า20 ปีนะ ข้ามาตามหาคน อ๋อคนที่ตามหาชื่ออะไรข้าจะไม่แจ้งให้ คือร้านเราไม่มีคนพูดนี้หรอก เท่าแก่สุราเก่า20 ปีของท่าน ใช่สุราในโรงเต็มชิงอินหรือไม่ อ้าวในท่าน รับอะไรดีเจ้าคะจะรับกับแก้มอย่างดีหรือว่าบะหมี่จิ้งหวินของขึ้นชื่อของ ได้ ร้าน ยิน เรา ชื่อเสียงสุราในโรงเต็มชิงอินมานานเอามาหนึ่งกา โอ้สุรานี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะดื่มได้ไหวท่านลูกค้าแน่ใจหรือว่าจะดื่ม ไม่แน่ใจว่าหลังท่านลูกค้าดื่มสุราเสร็จแล้ว ท่านสนใจจะชมดอกไม้ต่อหรือไม่ บุปผาในแคว้นหลิงอัน หรืออยู่ไหน นางโดนจับได้แล้ว ตรวจดูให้ละเอียดทีละคน โอ้ท่านแม่ทัพนี่กำลังจับผู้ต้องสงสัยอะไรกันร้านเล็กๆนี่มีแต่ลูกค้ามาจับบ่ ใส่หัวไป เหตุใดท่านแม่ทัพต้องลงมือเอิกกระเริกเช่นนี้ท่านสองเตรียมสุรากับอาหารไว้ท่านแล้วมิฉะนั้นท่านขึ้นไปพักผ่อนสักหน่อยอะ ท่านแม่ทัพพบคนน่าสงสัยที่ถนนขอรับ นี่คือของที่หลีเจอในตู้ลับของเจีย 8 ศิลาเหิน โอสถ 9 โคจร แปลเปลี่ยนเป็นน้ำทอง ใช้กับไฟ นี่คือ ไม่ต้องดูแล้ว เป็นแค่ตำรับยาธรรมดา ไม่มีพิรุธอะไร แต่ทำไมเจีย ต้องเอาตำรับยาธรรมดามาเก็บไว้ในตู้ลับด้วยแล้ว ลีบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เกรงว่าเจียคงจะรู้นานแล้วว่ามีสารลับอยู่ในจวน จึงจงใจทิ้งของที่ไม่สำคัญไว้ เพื่อหลอกคนไปขโมย ก่อนหลีตายยังพูดอะไรอีกหรือไม่ ข้าโดนจับได้แล้วต้องกลับหลีกอันก่อน จำไว้ต้องหาบันทึกให้เจอ นางบอกว่าจะกลับลิงอันก่อน หลีเป็นฝ่ายเข้าใกล้เจีย เราอยู่กับเสือร้าย อันตรายกว่าข้ากับเจ้าเป็น100 เท่า เจ้าคิดว่าได้รับข่าวแต่แท้จริงแล้วคือกับดัก หากพวกเราไม่ได้บันทึกมาเมื่อเปิดฉียกทัพไม่ว่าใครแพ้ชนะ ก็จะมีเพียงชาวหลิงอันผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตายใต้คมดาบมากขึ้น ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจบเรื่องทั้งหมดนี้ เปยฉีแอบระดมกองทัพใหญ่แล้วหลิงอันกำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติที่กำลังประทุ และแม่ทัพใหญ่เจี้ยแห่งเปยฉีกุมบันทึกจัดทัพในศึกครั้งนี้อยู่ ดังนั้นมีแต่ต้องฆ่าคนผู้นี้และหาบันทึกให้เจอ จึงจะช่วยหลิงอันให้พ้นภัยได้ ผู้มีความสามารถในไต้ล่าใช่ว่ามีเพียงข้าผู้เดียวไต่เท้าชั่วใหญ่ท่านต้องทำให้ข้าต้องลงโทษข้าอย่างลำบากใจด้วยเล่า เชิญกลับไปเถอะ ก็ได้ ข้าไม่เคยบังคับใคร แต่ว่าก่อนข้าจะไป มีเรื่องหนึ่งข้าคิดว่าควรบอกเจ้า ปีนั้น
คนที่ฆ่าพี่น้องเจ้าก็คือ เจียผู้นี้นี่แหละ หากเจ้าเปลี่ยนใจ ก็สามารถไปจากที่นี่ได้ทุกเมื่อ ไปหาหลีแห่งเมืองหลวงของเปยฉี นางจะบอกข้อมูล เพิ่มเติมให้เจ้า ข้าคิดว่า ข้าไม่มีทางมองคนผิด ข้าเจียหรือ ไม่ได้เด็ดขาด ทำไม เจียมีตำแหน่งสูงสุดในเป่ยฉีเหนือกว่ากษัตริย์เป่ยฉีอีกจะฆ่าเจียนั้นยากมาก ต่อให้โชคดีทำสำเร็จ เราก็จะหมดหวังจะได้บันทึกแล้ว ตราบใดที่บันทึกยังอยู่ ก็จะมีแม่ทัพใหญ่คนใหม่ขึ้นมา วิกฤตของหลิงอันก็ยังไม่คลี่คลาย คืนนี้จะมีนักหลอมยาชื่อดังไปหลอมยาที่โจรแม่ทัพ ถึงตอนนั้นอาจจะเป็นโอกาส คืนนี้ก้ายจะไปที่จวนแม่ทัพ เจ้าไปดูหน่อย น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา จวนแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ ผ่านการล้อมด้วยไฟโอสถมา 49 วันแล้ว ยามเมาก็จะล้อมยาสำเร็จ ตอนนี้ขาดแค่ไฟสุดท้ายแล้ว อย่าทำให้ข้าผิดหวัง จะทำให้สำเร็จแน่นอน เด็กรับใช้ผู้คุมกฎทุกท่าน ฟ้าดินเหลืองดำสรรพสิ่งถือกำเนิด รวบรวมความบริสุทธิ์แห่งฟ้าล้อมรวมความขุ่นข้นแห่งดิน เข้ามาปูดโปนผิวหนังเริ่มเน่ากินยาลูกกรอนมาเป็นปีมุมตะวันตกเฉียงเหนือดูเหมันจะมีการคุ้มกันน้อยที่สุด แต่กลับหนียากที่สุด เส้นทางหลบหนีที่ดีที่สุดคือ เก็บยา ขอแสดงความยินดีกับท่านแม่ทัพยาวิเศษสำเร็จแล้วขอรับด้วยพื้นที่อันล้ำค่าของท่านแม่ทัพยาวิเศษจึงสำเร็จ เมื่อกินเข้าไปแล้วจะเพิ่มพละกำลังอย่างมหาศาล น้ำไฟไม่อาจทำอันตราย ร้อนพิษไม่อาจกล้ำกลาย กล้าหาญเหนือคนธรรมดา มียาวิเศษดีแล้ว หากทหารของข้ากินเข้าไป ก็จะไร้เทียมทานทั่วใต้ล่ะ ตกรางวัล ขอบคุณแม่ทัพเจีย จะลงมือบุ่มบ่ามเช่นนี้ หากเป้าหมายและร่องรอยของเราถูกเปิดเผย เจ้ารู้หรือว่าเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะ ข้ามาที่นี่ก็เพื่อข้าเจียเท่านั้น จะพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร เพื่อชำระแค้นให้พี่น้อง บันทึกกลยุทธ์จัดทำอะไรนั่น ไม่เกี่ยวกับข้า บันทึกนี้เกี่ยวพันกับความอยู่รอดของหลิงอัน จะไม่เกี่ยวกับเจ้าได้อย่างไร ข้าเป็นเพียงทาสต้องลงโทษ ไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอก แต่ไหนแต่ไรรู้เพียงว่าก้ายนักฆ่าแห่งหลิงอัน องค์อาจเกรงไกรไม่คิดว่าวันนี้ได้พบ กลับขี้ขลาดและสิ้นหวังเช่นนี้ กายในอดีตทุ่มเททุกอย่างเพื่อแผ่นดินตายไปแล้วกายในตอนนี้ มีชีวิตเพื่อตัวเองเท่านั้น หน้าขันมีชีวิตเพื่อตัวเองหรือ เมื่อรังพังแล้วจะมีใครที่สมบูรณ์ได้อย่างไร ถึงหลิงอันจะล่มสลายแล้วอย่างไร ขอเพียงฟ้าไม่ถล่มดินยังไม่สุดใต้ล่ากว้างใหญ่ข้าจะไปที่ไหนก็ได้ ดื่มชา
เจ้าคิดว่าข้าไม่อยากแก้แค้นให้พี่น้องเหรอข้าแฝงตัวมาตั้งหลายปี มีโอกาสได้เข้าใกล้เจียเพียงเอื้อมข้าจะไม่อยากยิงธนูฆ่าเขาให้สาแก่ใจได้ยังไงแต่ข้าทำเช่นนี้ไม่ได้เพราะเจียต่างหากคือกษัตริย์ที่แท้จริงของเปยฉีก่อนที่จะได้บันทึกมาหากฆ่าเขามีแต่จะได้ผลตรงกันข้าม เจ้ารู้หรือไม่หลิงอันได้ยก12 มือให้เป่ยฉีไปแล้วแต่พวกมันก็ยังไม่ยอมรามือหลิงอันกำลังตกอยู่ในวิกฤตหากเพราะความแค้นส่วนตัวของเจ้าทำให้แผนการทั้งหมดล้มเหลวแล้วก็ความรับผิดชอบนี้จะแบกรับไหวหรือ ก็แค่ตายเอง ฆ่าเจียแล้วยังไง ซื้อเหอฉีจะฟื้นกลับมามีชีวิตได้เหรอ อย่างน้อยข้าก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างทรมาน ข้าเจียยังไม่ต้องพูดถึงว่าเขาวรยุทธ์สูงล้ำทั้งยังกินยาลูกกรอนมาหลายปีร่างกายต่างจากคนทั่วไปมานานแล้วในโจรของเขามียอดฝีมือผลัดกันเข้าเวรทั้งวันทั้งคืนเจ้าคิดว่าข้าเจียมันง่ายขนาดนั้นหรือ ภารกิจครั้งนี้ยากยิ่ง แต่พอเจ้ามาโอกาสที่เราจะทำสำเร็จก็เพิ่มขึ้นไม่น้อยข้ารับปากเจ้า หลังจากได้บันทึกมาแล้วข้าจะไปฆ่าเจียกับเจ้า แต่เท้าซั่วคืนนี้พวกเขาจะไปที่หอเฟิงหลิน ได้รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร ข้าน้อยเข้าใจแล้ว หอเฟิ่งหลินแม่ทัพซินเจ้าคะเสี่ยวเย่วันนี้เร็วเข้าเร็ว มากเลย ดูสิ ๆข้าน้อยคารวะท่านแม่ทัพ จริงๆเลย ท่านแม่ทัพเชิญตามข้ามา ดื่มสุราเขานะ เมียที่บ้านมาเลยนะ คืนนี้มันมีความสุขจริงๆเลยนะ วันนี้งานดีจริง อ่ะ แหละ เชิญเชิญดื่มเลยดื่มเลยอ่ะชนแก้วชนแก้วนะ เ
เสี่ยวเย่เสี่ยวเย่ เฮ้ยทำอะไรนะเจ้าอยากตายหรือ ตาเท้าหลายปีที่อยู่ที่นี่ รู้สึกอย่างไรบ้างแฮะมีของกินมีที่อยู่อะมีคนคอยปรนนิบัติ ไม่โดนลมต้องฝนอยู่สบายไร้กังวล ตาเท่าไม่ยอมตาย ดูท่าว่าข้าจะปล่อยให้สบายเกินไปแล้วกระมัง ร่างกายข้าไม่แข็งแรงแล้ว คุกเข่าขอบคุณท่านแม่ทัพไม่ได้ ตอนนี้ข้ามีตำรับยาอยู่2 สูตร อีกสูตรที่เหลือข้าจะไปหามาเอง ส่วนเจ้าแค่ต้องขยับปาก บอกมาว่าเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน บนโลกใบนี้เจ้าต้องการสิ่งใดข้าจะให้เจ้าทุกอย่าง ข้านะก็จะลงหลุมเต็มทีแล้ว เรื่องที่นึกเสียใจนะไม่เพียง2 เรื่อง เรื่องแรก ตอนนั้นพอรักชีวิตจึงเขียนตำรับยาให้ทรชนอย่างเจ้า เรื่องที่2ข้าหลอมเตาศักดิ์สิทธิ์ใบนั้นขึ้นมาข้าอยากกระโดดลงเตา เผาตัวเองให้ตายไปเสีย หากอยากได้เตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ก็ควักหัวใจข้าออกมาแล้วดูเอาเองเถอะเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆหรือ หากแม่ทัพเจี๋ยตัดใจฆ่าข้าได้ข้าจะยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้หรือ ตาเท้าเจ้าดูนี่สิดูว่ายาเม็ดนี้เป็นอย่างไร นานขนาดนี้แล้วไม่มาหาข้าบ้างเลย เฮ้ยก็ข้ามีธุระติดตัวนี่เฮ้ย หากท่านแม่ทัพมาเห็นเราเข้าได้ตายทั้งคู่แน่เดี๋ยวเพิ่งใจร้อน เราเข้าไปก่อนข้าจะปรนนิบัติเจ้าอย่างดีเลย ตาเท้ามีเรื่องที่ข้าต้องบอกเจ้าข้าหานักหลอมยาคนหนึ่งที่ฝีมือพอๆกับเจ้าได้แล้ว ชีวิตของเจ้าไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ท่านแม่ทัพ พูดมา ทหารที่ทดลองยาเมื่อวานรู้ม่านตาแตกเลือดไหลจากทวารทั้ง7จนตาย แค่หลอมยามันยากนักหรืออย่างไรฮะ จะเป็นโอสถทองขาดชีวิตที่ดีจริงๆนี่หนทางดีๆเจ้าไม่ยอมเดินข้าให้ฐานะอันทรงเกียรติและตำแหน่งสูงสุดแก่เจ้าจะต้องการอะไรอีกระเบียบของโลกสิ่งที่ข้าต้องการคือปล่อยให้เป็นไปตามวิถีของธรรมชาติคนสามัญที่เอาแต่แสวงหาชีวิตนิรันดร์จะให้ได้หรือชีวิตนิรันดร์หรือเจ้าคิดว่าสิ่งที่ข้าต้องการคือความอมตะของตัวเองหรือเพื่อเปิดฉีข้าสร้างวีรกรรมศึกอันยิ่งใหญ่จนรบผ่านแผ่นดินกว้างใหญ่มาบัลลังก์ของเปิดฉีเป็นของผู้มีความสามารถ
ในเมื่อเป็นกษัตริย์แห่งเปยฉีไม่ได้ เช่นนั้นข้าจะเป็นกษัตริย์แห่งใต้ล่าตลอดไป เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะสร้างความผาสุกให้ราษฎรของข้านี่ไม่ใช่ความโชคดีของใต้ล่าหรือในเมื่อแม่ทัพเกียรติทะยานถึงเพียงนี้เช่นนั้นข้าก็ขอแนะนำสักข้อ เจ้าไปพลิกหาทั่วแผ่นดิน ไม่แน่วันใดความจริงใจของแม่ทัพเจียอาจทำให้สวรรค์ซาบซึ้งเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาอยู่ ตรงหน้าแม่ทัพเจียเอง ได้ตัดเท่าข้าจะปล่อยให้เจ้าค่อยๆอดตายในห้องลับนี้ ไม่ได้เห็นตะวันตลอดกาล ท่านแม่ทัพมีคนนัดข้ามาที่นี่ข้าจะไปดูหน่อย เจ้าเป็นใคร ข้ากับท่านแม่ทัพเคยพบกันครั้งหนึ่ง แม่ทัพสิ้นยอมให้เกียรติมา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ฝากจดหมายนัดข้ามาที่นี่ มีเรื่องอันใดเหรอ มีของสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะมอบให้ท่านแม่ทัพ เชิญ อะไรเหรอ ท่านแม่ทัพอย่าเพิ่งรีบร้อน ในเมื่อข้ากล้าเชิญมาที่นี่ ย่อมต้องให้ท่านพอใจแน่แต่ว่าข้ามีเงื่อนไขข้อหนึ่งสำหรับท่านแม่ทัพแล้ว เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย เจ้ามีเงื่อนไขอะไร หวังว่าท่านแม่ทัพจะช่วยข้าตามหาคนคน ตามหาคนเหรอ เช่นนั้นก็ต้องดูว่าของเจ้า คุ้มค่าหรือไม่ แต่ว่าตอนนี้เรื่องที่ข้าสงสัยก็คือ เจ้าทำไปเพื่ออะไร อยู่ในความมืดมานาน อยากออกมาเห็นแสงบ้าง เจ้าได้ของสิ่งนี้มาจากที่ใด เรื่องที่เหลือให้ข้าจัดการเอง เจ้ากลับไปก่อน แม่นางยังไม่หนำใจสินะ ไม่สู้แล้วสองคนดื่มให้เมาไม้กันไปเลย เอาเลยเอาเลย ดื่มเอาเหล่าไปอีกเอาเหล่าไป หนู อีก มานี่แล้วมานั่งด้วยกันเลย เราดียังไม่ได้เลย ว่างอยู่ ถ้าขอหน่อยสิ คนผู้นี้ เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ได้ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อบุญธรรมเองกับมือ แต่เขายากจะหนีความผิดไปได้ การแก้แค้นของพวกเรา ไม่จำเป็นต้องยืมมือผู้อื่น เจ้าไม่ใช่ไม่รู้ความสามารถของเจีย3 ปีแล้ว พวกเราทำอะไรเขาได้บ้าง เจ้ากับข้าสังหารเขาได้หรือตราบใดที่แก้แค้นได้ ยืมมือผู้อื่นแล้วจะเป็นไรไป เ
ข้าอยากได้กังหันลมอันนั้น ท่านดูสิ ได้พ่อจะซื้อให้เจ้า มา มาเลือกเอาสักอันสิ อันนี้ดีหรือไม่ ท่านพ่อใจดีจริง ก็เด็กดี แต่เท้าคือกลับมาแล้วหรือ นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าควรทำพวกเจ้ามากกว่า พวกเราเสียชีวิตเพื่อหลิงอัน แต่เจ้ากลับทรยศหลิงอัน ข้าไม่ได้ทรยศ หากเจ้าไม่ได้ทรยศ เหตุใดจึงไปพบสิ้น ข้าไปเพราะเหตุใดย่อมเป็นเรื่องของข้า ข้าขอถามเจ้า เจ้าเล็งปลายลูกศรมาหาข้าเช่นนี้ ยังเห็นข้าเป็นสหายหลิงอันอยู่หรือไม่ หลิงอันไม่อาจยอมรับคนทรยศ จะเป็น ดีตายแล้วเบาะแสล้วนหายไป เจ้าเข้าใกล้เจียได้หรือ เจ้าเองก็เข้าใกล้เจียได้หรือ ไม่มีเวลาแล้ว ข้าเองก็อาจถูกเปิดโปงแล้ว ไปโรงจำนำ ข้าจะอธิบายทุกอย่างให้เจ้า หยุด ฟัง ก่อน หากวันที่เจ้าไม่อธิบายให้ชัดเจน ก็อย่าคิดออกไปจากที่นี่เลย ตามมาเร็วขนาดนี้เชียว อย่ามัวไกลกันอยู่ที่นี่ พวกเจ้าหนีไปก่อน ไป เอาสิ เฮ้ย ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ เจ้าลองยิงดูสิ จับตัวไว้ คุมตัวไป เพิ่งจะลงมาเหรอ ข้าอยากเห็นมานานแล้วว่าเจ้ามีดีแต่ชื่อจริงหรือไม่ เจ้าหนีไปก่อน ข้าจะขวางพวกเขาไว้ เจ้าระวังตัวด้วยนะ เฮ้ย
ไม่ได้ เหตุใดแม้เจ้าไม่ใช้คมอาวุธ ก็ตัดกระบี่เหล็กนินของข้าได้ มา ให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาสักหน่อย บอกเจซะให้เขารอมันตายได้เลย อิงล่ะ เขาไปล่อพวกทหารแล้ว เจ้าไม่เป็นไรนะข้าช่วยทำแผลให้เจ้านะ วันนี้เจ้าไปที่หอเฟิงชีเพื่ออะไรกันเนอะ นายท่านเป็นลูกค้าประจำหอเฟิงซีเราใช่หรือไม่ เหตุใดเมื่อก่อนจึงไม่เคยเห็นเจ้าเลย ข้าน้อยเพิ่งเข้ามาในหอเจ้าค่ะ หากปรนนิบัติไม่ดี นายท่านโปรดอภัยด้วย มาเจ้าค่ะ นายท่านดื่มอีกจอกเถิด ข้าเห็นแม่นางมีรูปโฉมงดงามทีเดียว กลับจวนไปสนุกกับข้าเป็นยังไง นายท่าน นี่หมายความว่าอย่างไรเจ้าค่ะ เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอ นายท่านห้าวหาญเหนือสามัญข้าน้อยจะคู่ควรกับนายท่านได้อย่างไรกัน คาดไม่ถึงว่าเด็กรับใช้ของร้านพอแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว จะงดงามเพียงนี้ หากเจ้าไปกับข้า เช่นนั้นหอสุราเล็กๆของเจ้าจะทำยังไง เจียมีวรยุทธ์แข็งแกร่งเดินจนแม่ทัพก็ไร้ช่องโหว่ข้าทำได้เพียงลงมือผ่านรองแม่ทัพซิ่งของเขา ถึงได้รู้รายงานแล้ว ว่าคืนนี้เขาจะไปที่หอเฟิงซี คืนนี้หอสุราขาดไปคนหนึ่ง ตอนกลับมาก็เห็นอี้กำลังออกไป เขาต้องมีปัญหาแน่ ยามนี้พวกเราล้วนถูกเปิดโปงแล้วจำเป็นต้องวางแผนให้รัดกุม หัวสอนนี่คือ ลูกศรที่ยิงพี่น้องข้าตายในตอนนั้น ตอนยังเด็ก บิดามารดาข้าตายในสงคราม ตอนนั้นข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ในใจคิดแต่จะแก้แค้น ต่อมาข้าถึงได้เข้าใจ การแก้แค้นทำได้เพียงคลายปมร้าวในใจข้า การหยุดยั้งสงครามต่างหากถึงจะช่วยผู้คนมากไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้อีก อาศัยกำลังของเจ้าคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน ในฐานะชาวหลิงอัน อย่างไรพวกเราก็ต้องลองดู ข้าจะไม่อยากช่วยหลีกอันได้อย่างไร
พียงแต่ความแค้นของพี่น้องทับถมอยู่ในใจมานานหลายปีข้าข้ามผ่านด่านนี้ไปไม่ได้ ความแค้นของพี่น้องย่อมต้องชำระหากเจ้าข้ามผ่านไม่ได้ เช่นนั้นข้าสามารถส่งบันไดให้เจ้าได้ ใช่ไหมล่ะ ยิ้มให้เยอะๆหน่อย เห็นแต่ต้องเย็นชาเช่นนั้นด้วย ในถิ่นเปยฉี หากปล่อยให้พวกหนูสกปรกลิงอันอย่างพวกเจ้าหนีไปได้ ก็นับว่าข้าอยู่มาครึ่งชีวิตอย่างเสียเปล่าแล้ว นี่คือน้ำมัน ถ้ายังไม่ออกมาข้าจะเผาพวกเจ้าให้ตายเสีย หากอยากช่วยนางคืนพรุ่งนี้จงมาที่แท่นบูชานอกเมือง ดูท่าเจ้าคงเป็นก้ายสินะ เจ้าเป็นใคร ข้าเป็นใครไม่สำคัญ ที่สำคัญก็คือ เจียถึงจะเป็นศัตรูของพวกเราทั้งคู่ เจ้ากับข้าล้วนเป็นคนฉลาด น่าจะรู้ว่า มีเพียงเจ้ากับข้าร่วมมือกันเท่านั้น ถึงจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุด เจ้าช่วยคลี่คลายวิกฤตข้าควรจะขอบคุณเจ้า เรื่องร่วมมือนั่นมันจะเป็น เจ้าถูกคนหลอกแล้ว ตนเองถูกปิดหูปิดตายังไม่รู้อีกเหรอ การสังหารเจียเป็นเพียงก้าวแรกของพวกเขา เอาอย่างนี้ข้าจะพาเจ้าไปยังสถานที่หนึ่ง ถึงที่นั่นแล้ว ควรจะเลือกทางใด แล้วแต่เจ้าจะตัดสินใจ ท่านมาได้อย่างไรกันบางครูข้าอยากไม่ต้องมองแล้ว นอกจากข้าผู้เฒ่าก็ไม่มีผู้อื่นแล้ว ท่านนักพรตเฟิงข้าคือบุตรสาวของย่างข้ามีเรื่องอยากถามท่านตำรับยานี้ใช่มาจากท่านนักพรตหรือไม่ ตำรับยาใบนี้มันอยู่ในมือเจ้าได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่บิดาข้ามอบให้ท่านพ่อท่านเรียกข้าหรือ นั่งสิ ของสิ่งนี้เจ้าต้องเก็บไว้ข้างกายให้ดีห้ามให้ผู้อื่นล่วงรู้ ยิ่งห้ามมาให้ผู้อื่นง่ายๆจำได้หรือไม่ ข้าจดไว้แล้ว ตำรับยาในนี้
มาจากตัวข้าจริงๆนะ เมื่อหลายปีก่อน กษัตริย์เปยฉีได้รับเหล็กอุกกาบาตก้อนหนึ่งจากนอกจักรวาลเพื่อหลอมเป็นยาอายุวัฒนะ กษัตริย์เปยฉีสั่งให้ข้าเขียนตำรับยาอายุวัฒนะขึ้นนำเหล็กอุกกาบาตหลอมเป็นเตาศักดิ์สิทธิ์ขุนนางใต้บังคับบัญชากษัตริย์เปยฉีมีอยู่3 คนเจียยางเจียพวกเขาต้องการยักยอกเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ถูกข้าพบเห็นเขาข้าจึงนำเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ไปซุกซ่อน พวกเขาเองก็กักตัวข้าไว้บังคับให้ข้าเขียนตำรับยาอายุวัฒนะนั้นต่อมาเจียนำข้ามาขังไว้ที่นี่ส่วนเจียปลอมตัวเข้าไปในหลิงอัน ท่านหมายความว่าเจียก็คือซัวหรือ ถูกต้อง เจ้าน่าจะเข้าใจแล้ว มีบันทึกกลยุทธ์จัดทัพที่ใดกัน พวกเขาสังหารท่านพ่อข้าก็เพื่อชิงตำรับยานี้มาใช้ประโยชน์เองเท่านั้น ในปีนั้น ตอนที่พ่อบุญธรรมสิ้นชีพผู้ถือครองคัมภีร์ลับส่วนที่เหลือ ได้ส่งคนไปยังที่เกิดเหตุนานแล้ว วันนั้นที่พบเจ้าในหอเฟิ่งชีพวกเราต่างรู้แล้วว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเจ้า เริ่มลงมืออีกแล้ว ข้อมูลที่ข้าเก็บซ่อนมาหลายรวมถึงเรื่องที่ข้ารู้ล้วนบอกเจ้าไปหมดแล้ว ชีวิตของเจียข้าเชื่อว่าเจ้าจะชิงมาได้ ส่วนตำรับยานี้หากตกไปอยู่ในมือพวกคนไม่รู้จักพอล้วนแต่จะยังมีภัยแฝงซ่อนอยู่ เจ้าจะตัดสินใจอย่างไรล้วนแต่เจ้าแล้ว หลายปีมานี้ลำบากเจ้าแล้วล่ะ ท่านนักพรตเฟิงพวกเราจะไปจากเป่ยชี ท่านไปกับพวกเราได้หรือไม่เจ้าคะ แต่เท้าสู้ จัดการไปถึงไหนแล้ว เคอถูกพาตัวไป พวกเขาบอกมาว่า หากอยากช่วยชีวิตเคอคืนนี้ให้ไปแท่นบูชานอกเมือง หาสิ่งของพบหรือยัง เมื่อคืนมีรายงานมาว่า เจียได้สร้างห้องลับ ไว้ใต้หอเฟิ่งชีข้าน้อยจะไปตรวจสอบให้ชัดเจน จำไว้ข้าเจียนะเป็นเรื่องรองแต่ว่าสิ่งนั้นต้องเอามาให้ได้ ข้าน้อยรับทราบ จวนแม่ทัพ ท่านแม่ทัพขอรับ เมื่อวานสายลับหลิงอันผู้หนึ่งแจ้งข้าน้อยว่า ที่มีนักฆ่าจากหลิงอันหลายคนมาที่นี่เพื่อหาบันทึกกลยุทธ์จัดทัพเล่มหนึ่ง บันทึกกลยุทธ์จัดทัพ นอกจากนี้ตามที่สายลับรายงาน เจียมาถึงเมืองหลวง และได้พบกับนักฆ่าจากหลิงอันแล้ว เป็นความจริงหรือ จริงแท้ขอรับ เมื่อวานยามเจียเข้าเมืองคนของพวกเราก็สะกดรอยตามทั้งวัน เจียบันทึกกลยุทธ์ จะจริงจองเท่านี้ยังเป็นเจ้าแผนการไม่เปลี่ยน ตอนนี้คัมภีร์ลับ2 แผ่นดินอยู่ในมือข้าเขามีเพียงแผ่นเดียวข้าไม่ไปแต่ต้องเขากลับจะรีบลงมือ เมื่อวานข้าน้อยได้บอกพวกโจรกลุ่มนั้นแล้ว หากอยากช่วยชีวิตสตรีนางนั้น คืนนี้ให้มาที่แท่นบูชานอกเมืองข้าน้อยจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ถึงตอนนั้นเขาจัดการพวกเขาให้สิ้นซากในคราวเดียว ดี เจ้าจงไปปล่อยข่าวบอกว่าถึงตอนนั้นข้าจะสังหารพวกหนูสกปรกหลิงอันที่แฝงตัวเข้ามาในแคว้นของเราด้วยตนเอง ผ่านมาหลายปีแล้ว ควรไปพบสหายเก่าเหล่านั้นเสียที รับทราบขอรับอ่ะท่านแม่ทัพโปรดอภัยที่ข้าน้อยปากมาก ไม่สู้ท่านนำคัมภีร์ลับไปเก็บไว้ในห้องปรุงยาเพื่อความปลอดภัย ไม่ต้องหรอก เขานึกว่าอาศัยเพียงวิธีการกระจอกเหล่านี้ ก็สามารถชิงคัมภีร์ไปได้หรือข้าหาใช่คนที่ถูกบีบคั้นง่ายได้เช่นนั้น ขอรับข้าน้อยขอตัวก่อน ยามนี้ได้ตำรับยาอายุวัฒนะมาแล้ว รอแค่หาเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์นั่นให้พบ ดี ถึงตอนนั้นพวกเรา3 คนจะได้ใช้ชีวิตอมตะใต้ล่านี้ย่อมต้องตกเป็นของพวกเรา
วันนี้ข้าจะมอบของขวัญให้เจ้าชิ้นหนึ่ง เข้ามา เจ้าเห็นลิงอันของข้าอ่อนแอ จึงไปพึ่งพิงแคว้นศัตรูลิงอันของข้าจะปล่อยคนเช่นนี้ไว้ได้อย่างไร ปล่อยไว้ไม่ได้ ข้าสมัครสมองทั้งร่างกายเพื่อลิงอัน แล้วลิงอันให้อะไรข้า ในตอนที่ศัตรูแก้แค้นสังหารภรรยาเอาตัวลูกชายข้าไป ลิงอันเคยช่วยข้าหรือไม่ เจ้านะเมื่อแรกที่คิดคดต่อหลิงอัน ก็น่าจะรู้แล้วว่าต้องมีวันนี้ เจ้ามาจัดการเถอะ คนทรยศจะตายง่ายๆเช่นนี้ไม่ได้ เขาไม่คู่ควรกับลูกศรที่สองของข้า รอบแท่นบูชาเต็มไปด้วยกองกำลังดักซุ่มเจียเขาอยู่ในนั้นอย่าวู่วามเด็ดขาดไม่เช่นนั้นเจ้าไปแล้วไปรับแน่ ข้าพูดถูกคำว่าแก้แค้นที่ข้าพูดออกมา เพียงเพื่อศักดิ์ศรีในใจข้าเท่านั้น เมื่อรังพังแล้วจะมีใครที่สมบูรณ์ได้อย่างไร คนเราต้องรู้ตนเอง ว่ามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด นี่เจ้ากำลังเดิมพันด้วยชีวิต เพราะมีคนอีกมากมายที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อความอยู่รอดของลิงอันข้ายังมีเหตุผลอะไรที่ต้องหลบซ่อนต่อไปอีก เจ้าคิดว่าตัวเองกล้าหาญนักเหรอนี่เจ้ากำลังมุทะลุพวกเราจำเป็นต้องวางแผนให้รัดกุม เห็นภารกิจเป็นสำคัญ ภารกิจหรือพวกเราล้วนถูกหลอกสู้ส่งพวกเรามาเพื่อบันทึกกลยุทธ์จะทำที่ใดกัน เพียงเพื่อตำรับยาอายุวัฒนะนั่นก็เท่านั้น เจ้าพูดจริงเหรอ อีกอย่างสู้ไม่ใช่สหายของเจ้ากับข้าเขาเป็นคนของไปชี เช่นนั้นตอนนั้นพวกเราสี่พี่น้องต้องถูกสู้ปิดหูปิดตาแน่ ยามนี้ข้าจะปล่อยให้เคอกล่าวสำรอยอีกไม่ได้ข้าไปครั้งนี้หากมีชีวิตรอดกลับมา พวกเราค่อยทำลายแผนการของสู้ด้วยกัน อย่างมากฮะก็แค่ได้ไปอยู่กับพี่น้องเรา ตกลง เช่นนั้นข้าจะไปกับเจ้าข้าเจียช่วยชีวิตเคอแล้วก็ไปคิดบัญชีกับเจ้าสารเลวนั่น ข้าจัดการเองได้เจ้าไม่จำเป็นต้องทิ้งชีวิตตัวเองไว้ที่นี่จำไว้ต่อไปลิงอันยังต้องการเจ้า เจ้าหนีไปสิ ไม่ต้องสนใจข้า ไปซะ ข้าจะพาเจ้าไปด้วยกัน ไม่ต้องสนใจข้าแล้ว ไปสิ 3 ปีก่อนข้าต้องมองพี่น้องตายจากไปยามนี้
ข้าจะไม่ทนมองเจ้าตายไปอีก ข้าตายไปคนเดียวไม่มีอะไรน่าเสียดาย เจ้ายังมีภารกิจสำคัญอยู่นะ ช่างเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงามที่องอาจนักข้ามารอเจ้านานแล้ว ครั้งก่อนยังสู้ได้ไม่หนำใจ วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของข้า ทั้งหมดฟังคำสั่ง ไม่ว่าข้าจะเป็นหรือตาย ห้ามให้เหยียบเข้ามาบนแท่นบูชาเด็ดขาด ด้านไหนป่า ไป ระวัง เจียส่งเจ้ามารับตำรับยาใช่หรือไม่ เจ้าปล่อยนางไปก่อน ปล่อยนางน่ะได้จงนำตำรับยาในมือเจียมา พวกเจ้าก็จะมีชีวิตรอด ยิ่งไปกว่านั้นข้าแม่ทัพยังจะมอบเกียรติยศชั่วชีวิตให้พวกเจ้า เฟิงบอกทุกอย่างกับข้าแล้ว ตอนนี้เขาตกอยู่ในมือข้า ช่างเหนือความคาดหมายนัก ถึงกับหาเฟิงพบ เจ้าคิดว่าข้าจะสนใจความเป็นความตายของเขาหรือ ตอนนั้น สิ่งที่เจ้าได้ไปเป็นตำรับยาปลอมก่อนยังจะตายนางสับเปลี่ยนตำรับยานั้นไปตั้งนานแล้ว อาศัยลูกไม้ตื่นๆยังจะกล้าโกหกข้าอีกหรือ เช่นนั้นจะต้องได้รับตำรับยามาแล้วเป็นแน่เฮ้ย เ
ก้ายเอ๋ยบางทีเจ้าก็อาจจะมองออกแล้ว นี่ไม่ใช่บันทึกกลยุทธ์จัดทัพอันใดทั้งนั้น แต่เป็นตำรับยาที่ทำให้คนเป็นอมตะต่างหากแล้ว ตอนนั้นที่สังหารยางก็เพราะของสิ่งนี้ ใช้ชีวิตพี่น้องข้ามาเติมเต็มความเห็นแก่ตัวของท่านเองข้าไม่ปล่อยท่านไปง่ายๆนะข้าเขาเสีย อิง นี่เจ้าทำอะไรเนี่ย อย่าโทษข้าเลย ผ่านมาหลายปีแล้ว นึกไม่ถึงว่าเจ้ายังมีความเคยชินเช่นเดิม เจียเอ๋ย เจ้าห้าวหาญชำนาญการศึกอย่างเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งเช่นนั้นแล้วอย่างไร สุดท้ายมันก็ตกอยู่ในกำมือของข้าอยู่ดี เจ้าคนต่ำช้า คนเราน่ะ บางคนเกิดมาเพื่อใช้ประโยชน์จากผู้อื่น ส่วนบางคนก็เกิดมาเพื่อถูกผู้อื่นหลอกใช้ นี่ก็คือชะตาชีวิต นี่ก็คือชะตาชีวิตเช่นกัน ข้าไม่อยากฆ่าเจ้า สหาย เกิดเป็นคนต้องโหดเหี้ยมสักหน่อย พวกเราล้วนเป็นแค่หมาที่ผู้อื่นหลอกใช้ ข้าทนมามากพอแล้ว เขาซ่อนตัวอยู่ข้างกายเราวันนานอย่างเพียงนี้ อย่างนี้ปล่อยเสือคืนสู่ป่าแล้ว ต่อไปพวกเราจะทำอย่างไรดี ในเมื่อเราปล่อยเสือขึ้นสู่ป่าฉะนั้นพวกเรา ก็ทำได้เพียงมุ่งหน้าสู่ดงเสือแล้ว 带着期爱已停台，与青春的下载，我的心是意外。